ตีห้าเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังถ้าฉันรวยจะสวยให้ดูรับรองรู้ว่าดาสาวไทยหน้าไม่ตึงหมอดึงให้ใหม่หน้าไม่ตึงหมอดึงให้ใหม่คำตอนไทยเอาจิ้มใส่ไว้นิดนึงโอ้โหเพลงกูเลยไม่ขำเลยแม่จ๋าแม่ไอ้หนูเป็นกุมารทองที่แก่มากลูกปากดีเฮ้ยขอให้ตองเป็นผู้หญิงเอ้าถ้าแต่งตัวผู้หญิงเขาก็จับฉันได้สิเพราะฉันเป็นผู้หญิงอยู่แล้วฉันก็เลยต้องปลอมตัวเป็นกระเทยแก่แม่จ๋ามันร้องแม่จ๋าโอ้แม่จ๋าแม่จ๋าไอ้หนูหน้ามันโจ๊กเดือดเลยลูกแล้วพวกเรามากันครบยังเนี่ยยังไม่ครบเลยเนี่ยยังไม่ครบหรือไม่ยังโอ้โหโอ้ยตายแล้วฝนตกระวังน้ำขังคิ้วนะหนูโอ้โหไปยืนไกลๆเดี๋ยวคิ้วเมื่อจะมาหล่นทับตีนกูค่ะอุ้ยมึงนี่แต่งหน้าได้เหมือนตะป๊อกมากเลยปลอมตัวอีบ้าเขาให้ปลอมตัวมาแล้วก็ต้องปลอมตัวมาให้มันเหมือนที่เขาอันเนี้ยจำเราไม่ได้มึงอ่ะไม่ได้ปลอมมั้งอ่ะทำไมอ่ะเหมือนมึงแปลงร่างมาน่ะมันก็คือปลอมมาแล้วตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อเนี่ยเหรอกูก็ไม่รู้เอ้าแล้วเหลืออีกคนใครอ่ะไอ้ช่ออย่าให้เขาจับได้ไม่ได้ใครจับมึงได้ไงเนี่ยเด็กเลยต้องเด็กเหรอเฮ้ยตั้งแต่เป็นสาวจะตายหาผู้ชายของใจไม่มีมันคืนฝันดีหน้าตกฝันผู้ชายพาไปเที่ยวดูดันพาไปนั่งจูจีแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนก็ส่งให้ด้วยสิเสียบหูไปตั้งหลายหนก็เสียบหมดตั้ง5-6 ทีตกใจตื่นมาสนิทเสียดายจังเสียดายจังสนุกสนานกันไปครับพี่น้อง เกลียดหัวมอนมึงมากเลยเต้นในนี้เดี๋ยวมีรางวัลอีกครับตี 5ไม่ถึงจะจวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดีผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบน่ารักน่าดีทำสนอกมากดีฝันว่าคิดอยู่วันถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีความคิดก็ติดหลงปั๊บเขาจับคนดีตกใจตื่นมาสนีแม่เสียดายจังเสียดายจังโอ้ยขายมันร้อนนะค่ะกระเทยหาเลยผมเป็นป๊อกอิจฉาเพื่อนสาวโชว์โอ้โหว้าวเฮ้ยกางเกงในว้าโหหลุดตัวเองเฮ้ยตัวเองเต้นแบบเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอกเต้นไปเต้นมาตัวเองไม่กลัวหลุดถ้าหลุดมาวาดน้ำครับอีบ้ากูแต้ไปแล้วเป็นผู้หญิงนี่พระหลานหลวงปลอมตัวเป็นผู้ชายเหรอเนี่ยไงได้อะแล้วแหมลงตัวเหมือนจริงๆเลยอะลงทุนโกนหัวเลยนะพระเจ้าค่ะจะไปเอาหัวมอที่ไหนมาใส่เนี่ยพระคุณเจ้าคุ้มครองไม่รู้ว่ามันดีได้อะขอโทษนะโอ้เป็นสรรหามาใส่อ่ะแล้วเราจะไปนี่พวกกระหม่อมฉันต้องปลอมเป็นผู้หญิงไงก่อนแล้วไงต้องเปลี่ยนชื่อด้วยต้องเปลี่ยนชื่อมังช่อมังช่วยมังชะงายนี่ไม่ได้แน่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีนะชื่ออะไรเป็นอะไรดีวะน้องลิลลี่ใครลิลลี่ใครจะกินขี้ลิลลี่
อันนู้นลินลี่ ลินลี่ แล้วมึงอ่ะ ลินหุยเป็นตัวอะไรอะลินลี่ ลินนุ้ยกูห่วงซุย ลินลี่ลินหุยห่วงซุย กูนี่เลยกำลังมาแรงตอนนี้เลย อะไรอ่ะ โคโรนาก ำลังมาแรง ใช่ น่าอยู่ใกล้ไหมมึงอะ เป็นแล้วยังหายเลยนะ กูจะได้มาอยู่แทน อีนี่ปากเสียยูเวน เราต้องปลอมตัวเข้าหาพ่อปู่ให้ได้ แล้วอย่าไปให้เขาจับได้นะจะไปออกสาวเสือไม่ได้นะ ไม่ต้องกลัวฮะ อย่างนี้ได้ มึงแมนให้ดูหน่อยสิล่ะ อะไรนะ เป็นแมนให้ดูหน่อยแมน ผู้ชายทหารยุบยุบเฮ้ยไม่ได้พระหลานหลวงอย่างนี้ไม่แมนต้องฮึบ พูดเสียงผู้ชาย คนเลยเดินตามมือตามตีน มีคนอุ่นยนต์เนี่ย ผู้ชายครับ อย่างนี้พอได้ ไอช่อแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย น่าจะเป็นอุทยานหลวงนะดอกไม้เต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ยมีคนมาหลบกันเร็ว คนมา มีคน